really good to be here with you again. I have a long history with this family. When I moved here with Hkaw Win about 13 years ago, the nearest gas station was here. There was a big tree out there. So we started buying gasoline with little bottles. Then I started showing up with bigger jugs. So maybe they made lots of money off me, I don't know. We also got to know the family because at that time our brother was the secretary of the church. And then a little later on, my brother helped us with some construction. So we've been connected a lot to this family. And it's exciting to celebrate our grandma's 80th birthday. And I hope when I get 80, I will look as good and be as strong. But I want to talk a little bit about family and relationships today. As you look around this room, you will see various generations. And I have learned amongst the Hkaw people, the different generations are very important. And it's very important how you're connected to each other. It took me a little while to learn that I had so many different names. I had some grandfathers that were younger than me.
I had lots of aunts and uncles. ไปนะมวยนี่เป็นหนุ่มตัวนี่กระสาตัวนี่ไก่ร้อยปีเลยส่วนนี้เนาะ And I found there's many of them all over the world. เนี่ยจึงบอกนายเหมือนกันร่างสรามกุฏอีจึงบอกยุ่งใช้เสียงว่าเด็กตัวอ่างในกุศลเองโดยสรามกุฏในส่วนนี้นะตัวนะอีทุ่งทิ้งคุณนะตัวอ่างในสรามโดยหลอกในนอกงานในชีวิต So not only did I find out that family was important, but generations of family is very important. เต็มจอบเลยอันเทียบนดินคุณตั้งแต่วันนั้นสู่ประชานีทีนี้เป็นน้ำมีนายชาแค่ไปชาติกาสัตว์ปังค่ะขนาดมึงgeneration มึงบอกปันเปรตนั่นก็เป็นคุณน้าสัตว์บายนี่แค่ไปจนไปเจียนี่มึงหลับคุณน้าไอ้เป็นไอ้ตุ๊กแผ่ลำนี้งวยมาหลังเลยแค่ไปรับเพชิมันตายไว้ And that's why I've titled my ministries this morning called Generations of Faith. เริ่มต้นจากก่อนน้ำมึงกากับบอกคุณน้าบอกสิบลักคุณน้าหลังจากนี้มึงยังบอก generation of faith ก็อยู่เลยเดี๋ยวมันแปลคุณน้ากำซ้ำแรงกับกันอีกเป็นคุณน้าเดี๋ยวมีเรื่อง Now Paul was not blood related to Timothy, but he thought Timothy as his own son. ยันเลยจุดในการวันนั้นสาบอยู่เขตที่มันเดียร์นั่นเองนายอยู่ใส่อีเจียเทียมเร่งสาบอยู่เขตที่มันดีก็ใส่ถุงยังก็พันตัวเลยนะอีเชียก็ซ้ำได้เป็นน้ำมันเลยเรื่องที่มุมสาบอยู่นะก็ที่มันดีเป็นเชียก็ชาเลยไม่มีคุณอาชีแต่คุณอาชีสิดูไหนสุริไหนลำดูไหน And Paul's letters to Timothy are letters of instruction to his son. ไอ้นะสาบอยู่สิที่มันดีเป็นกายเลยการเป็นที่อยู่ย่างเลยที่นั่นอ่ะก็ชาเลยไม่มีคุณอาส่วนอะไรสินะสิดูสุริไหนมันส่วนอยู่ดูไหนไอ้เด็กคุณอาตาสิดูไหนเลยการคุณอาเจ็ดชิ้นมันดูไหน And we see from 2 Timothy that Paul was trying to challenge Timothy always to remember to be faithful. ยันเลยที่มันดีก็ช่วยได้ในการห้องเพจที่อยู่ช่วยจะทราบว่าลูกบอกที่มันดีเพจอีกเรื่องมึงน่ากลับมาอีกกลับมาซ้ำเพจเรื่องมึงนั้นทิ้งสายทิ้งผักบอกมานะมันกรินน่าตัวชิสตุนช่วยไหน We're going to turn to 2 Timothy chapter 1 and we're going to read verses 3 to 7. And please take note of the generations of people that are here and also how Paul is exhorting Timothy about faith. ยันเลยที่มันดีก็ช่วยได้ในการห้องก็วันง่ายวิธีส่งก็น่าสนิทเพจทุกท่านที่นั่งไหนยันเลยที่มัดว่าจุดตัวก็ยันเจ็บตรงน้ำสิ่งน้ำสิ่งด้านน้ำลำบอกเลยจุดตัวถ่ายกราบเรียนน้ำปันเปรตแล้วไงเสร็จแล้วไงกราบเรียนน้ำกำน้ำเพชรชุดดุมชีไหนอินกำน้ำเพชรเสร็จน้ำปันเปรตแล้วไงเสร็จแล้วไงกราบเรียนน้ำเสร็จช่างสกังไงมวยอีได้การสีแค่เด็กตรงน้ำมีสิ่งด้านครับแล้วห้องติมอธีตรงบ้านแล้วไงวิจิตรสุนก็น่าสนิทเนี่ยอายุเพียงก็ฐานน้ำเพชรสิ่งอินสาอดุลงานเลยจีวานี่ก็น่าสันเสนไงมีเจไงตัวเจ้าง่ายเร่งสัมเพชไงสกอนง่ายไงน่ามีปุยไงดุลน่าเนี่ยก็บุกราไอติดว่าดูลิกานางเทพทุ่มน่ะชนิชนะไงมีมันโดดหนังไงนางชาจุงไงมันสดไอ้กำสัมเพชมึงไงใบดุง่ายเจ้แต่ก็น่าอวยดุยดูอีเจ้น่าหนูอุนี่เย็นชาชงจุงงามนะนางชาเอมุงจุงง่ายเพชไงมีตรงงามไงแต่เรื่องโจไงมันก็ไม่ได้โจไอเจ้นางชาลงไอเกรดสังอาจีจูเพชนอกวุฒิดุงยานะไงนางเพชดุงกัดเตไอนี่ไงแม่โลเกรดสังก็คริสเจไอมีอันเจ้เพชโจมีไอบุญลูกลงไอมีโซราเจไอมีซีนาเจไอมีเชโจมีไอSee, when it comes to generations of faith, one of the most important things that we need to understand is the importance of prayer. ยันเลยกำช้ำตัวไหนมันจะได้เสร็จง่ายอันเสร็จเมื่อกำช้ำอะไรหลังจากแค่กินตัวนั้นเสร็จอยู่ก็คิวเพียหลังก็แค่ไปหลังอะไรไหม Paul tells Timothy, I pray for you night and day.
ya ka sa po lu ko i te ko su na shi Timothy pe i mai na am tu i shi shi na tu en le ko le mu tu pi ya mai na la shi su nai in sa shi ko le mu a tu pi ai ta cha nang pe in sa tu mai na la su da pe mu wai I've noticed sometimes with the younger generation, they don't understand much about prayer. ya lo ji nai ma ni ko i ga ma a tu pi ai mu pe je kon kan she sa ka re ngai chen ya tu ko And then you get to the next generation, they understand a little bit more about prayer. nó chỉ là đời như vậy cái bà hoài xuôi về nhà của cái phía mua thế đời đời vậy chỉ nào mà But it's interesting to note that the older generation understand a lot about prayer. vậy thì muốn nhận để gọi xuôi mà qua sẽ thành về gì cái sạc cái bà hoài mà làm gì chú phía làm cái cái mua thế chỉ nào hoàng mua nào mà thế mua chế luôn ấy Because now not only are they praying for themselves, but they're praying for their children, they're praying for their grandchildren, and some even get an opportunity to pray for their great-grandchildren. ya sạc cái bà hoài xuôi về gìที่นางอ่ะดูพี่ช่างก็ชุดชั้นเนี่ยดูพี่อยากในอมวยอะไรอย่างก็ชุมชีเนี่ยดูใครสิพี่อ่ะนำดูสมัยที่ดูสิคำลาดู To have real strong faith in Jesus Christ, I believe you got to have generations of prayer in the home. เนี่ยในยิสุคริสต์ว่าไงอ่ะนางดีในอิมกำช้ำหลังมวยแต่อันเป็นล้านำดูก็อันที่อันดูดูตาค่ะบางประตูน้ำดีอันที่พี่แต่ได้เลยนะบุญแต่ที่พี่หลังแต่ทำอะไรไม่ก่อนนะของสารมาไง If we're going to want to see the next generation to be strong in faith, it's not going to come by what we give to them, but it's going to come by how we pray for them. เนี่ยอันที่ชูชานีเอียว่าวานานีอันที่เป็นคุณตามชานีมันกำลังท่าได้นางอันเป็นในคุณนายลำชูท่าเราจะดูว่าวาที่นางอันเป็นคุณตามชานีชูชานีดีลูกมันโอ้ยมึงกันสุดกันอารมณ์ไรจอยที่ชานีคุณสุดไหนที่สุดที่สุดท่าเราคุณนางอันเป็นในคุณนายอาคิวพีน่าฉันเด็กไปลำคุณนาไปใจที่เกลำคุณนาแต่อาคิวพีแบบอับยาลำบอกแค่ติดได้ไหม The second thing that's important concerning generations, not only do we pass on prayer, but we need to pass on faith. ไอ้นั่นนะว่าง่ายกว่ามีส่วนที่ไม่มีอายุเพียรอันเดียวปันประคุณอะไรไม่มีเท่าไหร่อีกแต่คุณอายุเพียรแบบคุณสุดท้ายน่าจะแบบขับสไตล์น่าสิตุดมืออีอายุเพียรแบบอันที่โลราจะไม่นั่นว่าข้องหนักบ่ได้มากำซ้ำหลังอีฟิกมืออีไอ้กำซ้ำไอ้หลังบ่แค่ไหน Paul says to Timothy, I see your genuine faith. อยากจะทราบว่าลูกอีดีมอดีแบบส่วนไหนงามท่าจูงไงต้องสวดเองกำซ้ำเป็นไงไปจูงไงอีงามท่ารองไงเจนวินมืออีจะมัวละเดินสุนทรอาสั้นชายเลยพามุพันสองไงเลยมีก็นั่นนั่นออริจินนั่นรองไงมากำอะไรไงเป็นมากำไปงามท่ารองไงไปได้เลยนะขับไปกระจายหลังเรื่องนะภาษาโอลูดีมอดีแบบส่วนไหน Paul said, I not only see it in you, but I also see it in your grandmother Lois, and I see it in your mother Eunice. เนี่ยในภาษาโอลูดีมอดีแบบส่วนไหนได้พามุพันสองมุง่ายกระจายวันนั้นนางท่าอาสั้นชายนั้นอีกโกแต่ตาก็นั้นนั่นรองง่ายมากำช้ำหลังบ่นางท่ารองไงส่วนนางเพชรชีวิตจริงในวันเสนาตัวเวทีลุยแท้หน้าเป็นหนึ่งอุ้งนี่เลี้ยงท่าชงจุงหาฉันคงถ่ายเป็นนันร้องไห้เสร็จแล้วฉันอยากไปชูไปชาดีว่าที่เพื่อนไปส่วนนี้ฉันบอกชีวิตสลายจะตัดไหล Do you children see strong faith in your mom? อยากอันเทอีนั่งอามวยไปชูชายนี้อามวยสักเป็นความสลัมพะเชียงานบินในมุกามช้ำลำแพอันเทมุมดาดูนาเร่มุมนาเร่มุมมุกามแม่ Now it's going to be in you. อยากบอกเป็นนี่สังสัตชีวิตพิเศษแค่นี้ชีก็น่าดูได้เชียงานบินในมุกามช้ำลำแพอันเทไปชูไปชานุตุนาแต่ไปครีมทองเป็นลานามุตุสักทุนาก็อันเทเรียไปน่าใส่ Because if you have strong faith as the second generation, then your children will see the faith that you have, and you will plant seeds in their heart
to also want to become believers in Jesus Christ. อันเจหนูโวยอะมันเป็นในกรรมแทนที่อยู่นะอันเจประชานีดูล่าใช่ไหมอันเจประชานีว่านะก็ชูอีไปดูล่าเนี่ยอันเจมันเป็นในกรรมอันเจได้ส่วนอาศัยคุณตัวเนี่ยร้านอย่างก็อันเจชูชานีนี่แต่เป็นอยู่ล่านะได้เทเรนใช่ไหมก็เยซูคริสต์เป็นกรรมช้ำไม่แท้มันเป็นในกรรมอาศัยคุณนี่ได้ว่าไหนไหน So we need to pass on prayer and we need to pass on faith. ไปนะอีสุมาเสนบาลให้แต่ท่องหาค่ะไปก็อันเจมันแปลกคุณเราอันเทียอีชูชายนี่อันเทียไปกินเล่นยานาค่ะไปลำก็ยูเพียแล้วมันบาลท่องก็อันเทียมันกินในมะกำช่างหลังแต่อันเทียกินเล่นยาร่างกาย And the third thing that I see that Paul is trying to get Timothy to remember that he also needs to pass on service. ไปนะนำบัตรสุนมุนามภาษาพอลูติโมธีแพสุนชิดูไม่ลำท่าอันเทียมีดูลำก็ในซับเดสมูก็ตัวเจ้าอับน้องไงหน่วยลำไม่หมาย And I read that because Paul tells Timothy to stir up the gift within him. And that idea of stirring up the gift means that he would use it to serve others. ยันเดชาพอลูสุนชิดูไม่ลำท่าอีกที่นั่งลำท่าลูได้อีกกุมภะจิจุกุมภะแล้วก็อีกเป็นสันโจลายได้ลำแค่นางน้ำตุชันเนี่ยกามชันแค่หนึ่งใบตัวเจ้าอีกโจยาอัดน้องไงนางไก่วุนานะสุนชิดูไหม But I notice sometimes in our communities, the older generation still serve, the next generation serves a little bit, and then the young generation, not at all, เนี่ยอันเท sometimes. อันเทเอียถ้าอุปโภคฟ้องประดานค่ะอันเทมูเจดูเอียภาษาประดังแทงนี่ก็เลยตัวเจ้าไอ้ลำมวยแค่อันเทเล่นมุงกลงมาเสร็จเล่นทุกเล่นมุงกลงมาเรื่องที่มุงข้างหน้าบันประเดี๋ยวถ้าเป็นน้องพิจิก็พิจิก็เจกโลว่าเสียแต่ส่วนน้ำมาสัตว์ประดังแทงพิจิก็เจกโลเรื่องเดนี่น่าช่วยค่ะอันเทก็บ่าวไว้ช่วยน่าเทเป็นนี่น่าก็บ่าวไว้แกใช้มาเสียไอ้น่าสัตว์ประอีกถ้าโดยบ่าวมันก็เลยตัวเจ้าไอ้มวยลำนี้เถอะยงเจี๋ยอีกเรื่องมุงกลงน่ะสิ่งที่เนี่ยค่ะพระช่างมุดแต่ที่ตัวเจ้าได้อ่ะน้องเรานะมีก็เล่นหัวไปเรื่องอย่างเดนี่ก็บ่าวไว้ก็แต่ก็ถ้ายงหัวแค่อันเทยงมุงอยู่ไหนแต่อันเทมุงเจี๋ยมุงเฉียแต่ก็เรื่องนั้นก็แต่ส่วนตัวเนี่ยนะนักวางกลางที่ตัวเจ้าได้อ่ะน้องเรานี่แค่เจี๋ยหน้าว่าคุณเลี้ยฉาเรานะเจี๋ยหน้านายก็บ่าวนะบันประอีกเป็นอันเถอะไอ้ลำนี้แค่สุดมสลิมลำตัวเนี่ยอันเสกตัวไหน Do you understand what I mean? ชิมุมอยู่แค่ที่ยงเจนารี Jaina? บันเทิดออกอะไรใช่ว่าเสียอีกมวยอันเดียนอกไปจียังก็รายยังโลกลุ่มเราไปเจเดนี่นะอันเดียนมานี่ก็น้องเจรุอันสุดแต่ก็อีกงานอะไรได้อีกเอ็มบุ้งว่าเสียอีกประทักข้าเอ็มจอยยังไงอีก Because we need to stir up service not only within the grandmas and then the children and within the grandchildren so that they understand service. Why? So that they can serve each other in the home but also be prepared to serve each other in the church. เนี่ยที่หลังอ่ะคุณดิคุณตาก็ใช้ง่ายแต่ง่ายคือว่าผู้จีดูเวอีผู้เป็นเราสตาร์ตัวเจ้าขัดลำดูชิ้นยางดูไปที่สั่งมุดอะไรมาเลยแต่ส่วนตัวง่ายแต่ง่ายตัวเจ้าไอ้อับน้องไงอีกลุ่มชิงเต้าไอ้มุดเนี่ยเจ้าว่ามันกันที่หลังอ่ะเราผู้คุมเด็กอีกนาวุ้งวุ้งพ่องเด็กมึงอ่ะอันที่ก็เล่นมุงราท่าละงานอย่างอีอันที่อับน้องตัวเจ้าไอ้ลำท่าช่างน้องเจียนอันที่แต่ว่าไหนไอ้ Paul was trying to remind Timothy through the generations of his family concerning this whole area of prayer, concerning the area of faith, and finally concerning the area of service. เนี่ยในภาษาพอลูกที่ว่าที่เป็นอีชีตัวจริงซึ่งข้าก็มาล้อมเสียอีชีว่าหนูก็นาหนูเสียก็นาก่อนเลยที่ว่าที่อ่ะชีว่านี่ก็นาก่อนอยากเป็นหนูเนี่ยคุยด้วยก็นาก่อนอีฉันเสียเนี่ยมากำมันเป็นในลำอายุเพียลำจากเราคุณนาอีอับน้องแบบอายุเพียลำกลอยนู้จังเราคุณนาตัวเจ้าอับน้องไอ้ลำแค่กลอยมวยแค่ชีก็ไอ้กูท่องตัวนาที่ว่าที่ไปชีสุนทรไหน And to sum this up, when Paul finally says these things to Timothy
in verse 7, he calls them to remember that when you have these things, you do not have to have the spirit of fear, but you can walk in faith. Yeah, sampolu toki sini ko ungi mai kuna isu le ko ani ko mungi ina ya ling le me lo be sango kitchen ni na anche pe jo mi ai ya mo mi yu ko de akyu khie lam pha ngam ri nai kam sam lam pha ngam ri nai di do cha ai jo ya ai ap lo ai lam pha anche ngam ri nai ni le yang bo da be sango anche pe kitchen ni anche pe jo ai da ngun ko rong ai mi mi tham sa de shi. So he says, Timothy, remember that this faith is power that will help you to do what you need to do. Faith should always be carried out in love. Cầm xăm làm muội ít cầm xăm này làm muội của lấy mông số lại chỉ như thế lấy mông cái đó cái trận sinh liệt và làm lấy lại. And lastly, when we have strong faith, the Bible tells us here we can have a sound mind. Hay là anh thấy thật ngàn vì này cầm xăm anh thấy thật ngàn đấy á vì cái có số này suốt em cầm xăm anh thấy thật lấy mông rồi xong phim của vậy hôm này lần mồm liền năm đi này thì để rồi để cầm anh chỉ phải lớn hàng này đấy. So I exhort you today that we be generations of faith for Jesus Christ. Đừng cho để đi sạc nặng đừng cho nhiều go anh sẽ gì đang người đi ạ ngày thuê phải gì sẽ sắp không sao làm cái mà anh thì nói sẽ cầm làm cái mà anh thì cái gì đó là sẽ cứu thế chụp sang nhang tuổi cứu thế làm cái này dù na anh thì về cung school anh thì còn rất khác anh thì chụp sang long về gì thế nào chụp sang chỉ tự nhiên mình mà long về còn rất dù na về sang khác ngang cái này cầm thì anh thì cầm phá lệ sắp này anh thì đại ra ông làm chuyện như vậy. So Grandma, thank you for being a testimony of prayer and of faith for your children, and not only of faith, but that you have used your giftings for your family and for the church. And we thank you for that. Cầm sang này ít làm cái này mà cầm làm người ta thì là sụt sàn mình là chính phủ chính yêu mình là phong nó cũng phải mình là tôi giàu đấy ít đấy sang lắm này để làm rong để sang một rong nó sẽ nhiều quá. To God be the glory. Để sang một cái sinh cảnh cho các người quá. To God bless To God bless.